สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เป้มีสูตรคุกกี้ไมโครเวฟง่ายๆมาฝากค่ะสูตรนี้เป็นสูตรขนมคลีนะคะเป็นสูตรวีแกนนะคะสูตรนี้เราไม่ใส่แป้งไข่นมเนยน้ำมันแล้วก็น้ำตาลนะคะสูตรนี้จะได้คุกกี้1ชิ้นใหญ่ๆใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะคะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตลงไปค่ะจากนั้นก็จะตามด้วยเมเปิลไซรัปนะคะถ้าเพื่อนๆต้องการตัดความหวานออกก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะสามารถใส่สารให้ความหวานชนิดอื่นก็ได้จากนั้นเป๊กก็จะใส่เนยถั่วลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆจะใช้เนยแอลมอนด์ก็ได้หรือว่าเนยถั่วชนิดใดก็ได้ที่มีนะคะเนยถั่วเนี่ยเป้ไม่แนะนำให้ตัดออกนะคะสูตรนี้จำเป็นต้องมีเนยถั่วนะหลังจากนั้นก็จะใส่นมแอลมอนด์ลงไปนะคะประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะจากนั้นก็จะใส่แป้งอัลมอนด์ลงไปค่ะประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะเราก็จะคนนะคะส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะสูตรนี้เราไม่ใช้เบกกิ้งโซดาหรือว่าไม่ได้ใช้เบกกิ้งพาวเดอร์เลยนะคะแล้วก็สูตรนี้ก็ไม่ได้ใส่เกลือด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆใช้เนยถั่วเนี่ยก็ให้ดูด้วยนะคะว่าเนยถั่วของเราเนี่ยผสมเกลือมาด้วยหรือเปล่านะคะเพราะว่าเนยถั่วบางชนิดเนี่ยก็ผสมเกลือมาแล้วก็จะมีรสชาติที่เค็มนะคะจากนั้นเราก็จะค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆคะเป้มีทิปจะบอกนะสูตรนี้นะคะในขั้นตอนที่เป้กำลังทำอยู่เนี่ยให้เพื่อนๆใจเย็นๆนะคะค่อยๆบี้ค่อยๆคนนะคะจนกว่าตัวข้าวโอ๊ตของเราเนี่ยเขาจะเริ่มเหนียวนะคะตอนแรกที่เราผสมเนี่ยข้าวโอ๊ตเขาจะไม่ค่อยเข้ากันกับส่วนนมแล้วก็เนยถั่วเท่าไหร่นะคะให้เพื่อนๆเนี่ยคนไปเรื่อยๆค่ะจนข้าวโอ๊ตของเราเนี่ยเขาเหนียวแล้วก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่คนให้ตัวข้าวโอ๊ตเหนียวแล้วเข้ากันเนี่ยเวลาเราอบเสร็จแล้วเนี่ยค่ะคุกกี้ของเราก็จะร่วนนะคะก็จะไม่จับตัวกันนะคะก็จะได้ texture ของคุกกี้ประมาณแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆคนให้เขาเหนียวเลยนะคะถ้าเพื่อนๆต้องเติมนมเพิ่มเป้อนุญาตให้เติมได้นะคะแต่ว่าไม่ให้เยอะนะหลังจากนั้นเราก็จะใส่ดาร์กช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะ texture ของขนมเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะเขาต้องเหนียวแบบนี้นะคะเพื่อนๆถ้าแห้งเกินไปขนมก็จะไม่เกาะตัวกันนะคะแต่ว่าถ้าแฉะเกินไปเนี่ยขนมเขาก็จะไม่เกาะตัวกันอีกเช่นกันค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะลองภาชนะด้วยกระดาษไขนะคะ ภาชนะที่เราจะใช้นำไปไมโครเวฟเนี่ยก็แนะนำให้เป็นภาชนะที่ใหญ่กว่าคุกกี้นะคะแล้วก็มีลักษณะที่เรียบแบนนะคะเป้ไม่แนะนำให้ใช้ถ้วยนะเป้เคยใช้ถ้วยแล้วนะคะเชฟคุกกี้เขาออกมาหนากว่านะคะแล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยก็จะมีความแบบว่าความเป็นหลุมของก้นถ้วยอะค่ะถ้าเราใช้ภาชนะที่เขาเรียบแบบนี้นะคะก็จะได้คุกกี้ที่ออกมาเรียบแบนนะคะก็จะสวยกว่าเนาะจากนั้นเราก็จะเชฟคุกกี้นะคะให้เป็นรูปวงกลมนะคะตามขนาดแล้วก็ไซส์ที่เราชอบเลยนะคะวันนี้เป้ก็จะเชฟเขาเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่าไม่อยากให้คุกกี้เนี่ยหนาเกินไปนะคะเพราะเวลาเราไมโครเวฟเนี่ยเขาก็จะได้สุกง่ายขึ้นนะคะจากนั้นก็จะเกลี่ยนะคะให้เข้ากันอีกเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็นำไปเข้าไมโครเวฟเลยนะคะวันนี้ใช้เวลาอบ1นาที30วินาทีนะคะให้เพื่อนๆไมโครเวฟไปก่อน1นาทีนะคะแล้วก็หยุดไมโครเวฟแล้วก็อบต่ออีก30วินาทีนะคะจากนั้นก็จะได้คุกกี้ที่มีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะให้เพื่อนๆพักคุกกี้ให้เซตตัวสักเล็กน้อยนะคะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ค่อยนำเขาออกมาจากภาชนะที่เราใช้ไมโครเวฟนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากคุกกี้เซตตัวเล็กน้อยแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆนำกระดาษไขข้างล่างออกนะคะแล้วก็พักคุกกี้ต่อนะคะให้เย็นบนตะแกรงนะคะเพื่อที่ข้างใต้ก้นคุกกี้เนี่ยเขาจะได้ไม่แฉะนะคะไม่ชื้นเนาะข้อสำคัญนะคะเพื่อนๆต้องพักคุกกี้ให้เย็นสนิทเลยนะคะเขาถึงจะจับตัวกันเป็นแผ่นคุกกี้แบบนี้นะคะเราก็จะได้คุกกี้ข้าวโอ๊ตอร่อยๆเอาไว้รับประทานแล้วค่ะแล้วก็เป็นชิ้นเดียวชิ้นใหญ่ๆด้วยนะคะก็สำหรับเพื่อนๆที่รักสุขภาพดูแลสุขภาพแล้วก็ชอบทำขนมทานแบบง่ายๆสูตรที่ทำตามได้ง่ายๆห้ามพลาดเลยนะคะคุกกี้ไมโครเวฟนะคะคุกกี้ข้าวโอ๊ตไมโครเวฟวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ